อย่างพ่อแม่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในตอนแรกว่าอันนี้คืองานอะไรทำไมถึงไม่เห็นมีใครไปออฟฟิศเลยแล้วเสร็จแล้วนั่งทำงานสิ้นเดือนอยู่ก็ได้เงินเดือนอะไรแบบนี้แม่ไม่แฮปปี้เลยแม่มองว่ามันไม่มั่นคงแม่อยากให้เราทำงานประจำเราจะต้องเปิดทัศนคติหรือว่าเปิดใจเราว่าโอเคนะเราไม่ตัดสินเขาคิดแบบนี้เขาทำแบบนี้แล้วเราก็พยายามที่จะเรียนรู้กันไปแล้วก็หาจุดยืนร่วมกันไม่ใช่แค่การรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกแต่ว่ามันจะต้องมีความเข้าใจด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะส่งผลยังไงกับเราและสิ่งที่เราทำมันจะส่งผลยังไงกับคนอื่นหรือกับโลกโดยกว้างในวันที่ผู้คนจากต่างทวีปต่างภาษาต่างวัฒนธรรมที่ไม่คุ้นเคยกันสามารถเชื่อมโยงเข้าหากันด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารและการคมนาคมที่ก้าวหน้าการปรับตัวเข้าสู่การเป็นพลเมืองโลกหรือ global citizen เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆการสื่อสารใช้เทคโนโลยีมาพูดคุยมันอยู่ในสเกลที่ว่าเราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้เร็วกว่าเดิมอย่างมากการเข้าถึงปัญหามันง่ายขึ้นนะคะการรับรู้ปัญหามันก็ง่ายขึ้นตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากการใช้อินเทอร์เน็ตการเข้าใจสื่อหลายๆสื่อนะคะจะเป็นในเรื่องหนังภาพยนตร์หรือการเดินทางที่เอื้อให้มีโอกาสสามารถเข้าใจประเทศและวัฒนธรรมอื่นมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้มันมีการเข้าใจแล้วก็บริบทของการเป็น global citizen มากขึ้นค่ะด้วยบริบทที่มันต่างกันด้วยสภาพแวดล้อมที่เติบโตมาต่างกันด้วยประสบการณ์ในชีวิตที่มันต่างกันเลยเป็นเหตุผลที่คนในเจเนอเรชันใหม่ๆที่มีการใช้เทคโนโลยีมีการใช้สื่อมีการใช้โซเชียลมีเดียอาจจะมีความเข้าใจหรือมีความสนใจที่มากกว่าเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวชื่อแก้มนะคะตอนนี้อายุ 29 ทำงานเป็นนักแปลจะแปลพวกซับไตเติลเป็นหลักแล้วก็รับงานแปลเอกสารอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะนอกจากใช้ความรู้ด้านภาษาแล้วมันก็จะต้องมีความรู้รอบตัวด้านอื่นเช่นแบบบางทีเป็นซีรีส์เกี่ยวกับกีฬาซีรีส์เกี่ยวกับสัตว์หรือว่าซีรีส์เกี่ยวกับวงการอาชีพอะไรสักอย่างที่มันเฉพาะเองค่ะเราก็จะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมด้านโน้นด้านนี้มันไม่ได้รู้แค่ภาษาแล้วมาแปลได้นะมันต้องแบบเข้าใจ culture เข้าใจอะไรหลายๆอย่างด้วยบริษัทที่เราทำงานให้เขาก็จะมีไกด์ไลน์ที่ต่างกันเราก็จะต้องทำความคุ้นเคยกับไกด์ไลน์แต่ละที่ให้ดีแล้วก็เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลักษณะการทำงานก็คือจะทำผ่านออนไลน์อย่างเดียวเลยก็ทำผ่านแพลตฟอร์มเฉพาะของแต่ละบริษัทที่เขามีก็เราก็สามารถที่จะทำงานจากที่ไหนก็ได้ส่วนใหญ่ก็จะทำงานอยู่ที่บ้านบางทีก็ออกมาทำงานข้างนอกความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สำคัญในยุคดิจิทัลเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งหรือ Internet of Things เนี่ยมันก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะทำงานที่บ้านได้จากไหนก็ได้นะคะการที่เทคโนโลยีเนี่ยมันมีความก้าวหน้ามากขึ้นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การทำงานในรูปแบบของ Work from Home เนี่ยมันกลายเป็นความปกติใหม่เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทในการทำงานของคนยุคใหม่จนกลายเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้แล้วนอกจากจะช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานยังมีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมผู้คนรวมถึงนายจ้างและลูกจ้างผ่านแพลตฟอร์มต่างๆจนก่อให้เกิดลักษณะการทำงานในรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า Gig Economy ที่กำลังมีแนวโน้มขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆงานวิชาการด้านแรงงานของ Fed of Boston นะคะจัดทำเมื่อปี 2018 เนี่ย
ก็ให้ทำนิยามคำว่า Gig Economy ไว้ว่ามันหมายถึงงานหลากหลายรูปแบบนะคะที่ไม่อิงตามค่าจ้างในรูปแบบเงินเดือนหรืองานที่ทำสัญญาอิสระนะคะรวมทั้งงานที่ใช้แพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่งานในลักษณะนี้จะทำในระยะสั้นๆเหมือนงานเราจะรับเป็นโปรเจกต์เข้ามาอะค่ะพอเริ่มเคลียร์ไปได้แล้วเคลียร์เหลือแค่สัก 2-3 โปรเจกต์เราจะเริ่มเครียดแล้วว่าแบบโปรเจกต์ใหม่จะเข้ามาเมื่อไหร่แบบต้องหางานอยู่เรื่อยๆถ้าบริษัท terminate contract เราขึ้นมาทำไงอะไรมันก็มีความเสี่ยงตรงนี้อยู่แต่เราก็หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้น แม่อยากให้เราทำงานประจำหาช่องทางแบบพูดให้ไปสมัครที่นู่นที่นี่แล้วเราก็เคยพยายามไปด้วยแล้วเรารู้สึกแบบตั้งแต่ตอนทำ CV ตอนทำเรซูเม่ว่าแบบทำไมทั้งชีวิตเราย่อมาเหลือกระดาษแผ่นเดียวแต่พอเขาหลังๆเริ่มเห็นว่างานที่เราทำอ่ะมันเลี้ยงเขาได้อ่ะหลังๆแม่ก็ปล่อยเราละแม่ก็ยอมรับในงานที่เราทำแล้วก็ความมั่นคงบางทีรู้ได้ไงว่า freelance ไม่มั่นคงเราว่าความมั่นคงมันก็สร้างได้ถ้ามันมั่นคงด้านไหนด้านการเงินบางทีฟรีแลนซ์อาจจะได้เงินเยอะก็ได้หรือว่าถ้าด้านสวัสดิการอะไรอย่างนี้เราก็หาเพิ่มเอาได้มันเหมือนมันเป็นความยุ่งที่เราเลือกเอง เราเลือกที่จะยุ่งเองเราเลือกที่จะรับงานหนักเองถ้าเราเลือกที่จะไม่รับเราก็เลือกได้เราเหนื่อยเราก็หยุดอย่างเราเองก็เคยหยุดงานไปประมาณเดือนนึงเลยเพราะว่าอยากพักงานในฝันที่คนรุ่นใหม่หลายๆคนต้องการอาจมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างจากภาพจำของคนรุ่นก่อนเพราะเป็นการทำงานที่ให้อิสระมีความยืดหยุ่นมีพื้นที่ให้ได้ทำในสิ่งที่ชอบทำให้คนรุ่นใหม่มีโอกาสได้แสดงตัวตนและได้เพิ่มพูนประสบการณ์ชีวิตในโลกกว้างชื่อสุดสายป่านปัจจุบันเป็นดิจิทัลโนแมดนะครับอยู่ที่องค์กรระหว่างประเทศองค์กรหนึ่งชื่อว่า Y Plus Global อยู่ที่กรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์คือเราเคยตั้งข้อสงสัยตลอดเวลาว่าอย่างเราอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามีพี่ฝรั่งที่เขาออกเดินทางเที่ยวทั่วโลกตลอดเวลาแต่กลางวันเขาก็นั่งทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟอย่างเงี้ยเราก็เลยสงสัยว่าแบบเขาทำงานอะไรกันก็เลยเป็นการจุดประกายแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะลองทำอะไรแบบนี้ดูบ้างละแล้วเราก็ใฝ่หามันเรื่อยมาจนกระทั่งเราได้งานที่นี่ตอนนี้กำลังวางแผนว่าเดี๋ยวจะลงไปมอมบาซาก่อนแล้วก็ไปอยู่เคนยาอาจจะไปแทนซาเนียต่อจากนั้นแล้วก็จากแทนซาเนียเนี่ยจะบินไปเฮลซิงกิแล้วจากเฮลซิงกิก็ว่าจะตอนนี้อยากไปตรงบัลติกลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียอะไรแถวนั้นนะแล้วตอนก่อนขากลับมาอาจจะมาแวะคาซัคสถานไปดูก่อนเพราะว่ายังไม่เคยไปคาซัคสถานก็อยากไปดูนิดนึงเคยเป็นศิลปินเคยเป็นนักดนตรีทุกวันนี้ก่อนจริงก็เป็นนักดนตรีอยู่เล่นไวโอลินนะแล้วก็เล่นกับวงต่างๆในประเทศไทยหลายวงแล้วก็มีผลงานของตัวเองด้วยอย่างปีที่แล้วเนี่ยจัดคอนเสิร์ตตัวเอง2 คอนเสิร์ตงานโซโล่ของตัวเองกับออร์เคสตราเลยมันก็มีเวลาที่เราจะทำไม่ได้แน่นอนถ้าเราทำงานแบบออฟฟิศเอาเวอร์แต่พอเรามาเป็นดิจิทัลโนแมดเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสมีเวลาได้คิดทำงานกับความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบไม่เหี่ยวเฉามีแรงบันดาลใจในการทำอะไรใหม่ๆตลอดไปต่อไปเรื่อยๆชีวิตการทำงานที่มีอิสระมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวแถมยังมีโอกาสได้เดินทางไปใช้ชีวิตในสถานที่หลายๆแห่งฟังดูเป็นชีวิตในอุดมคติของใครหลายๆคนแต่จริงๆแล้วการทำงานในลักษณะนี้ก็มีเงื่อนไขและความท้าทายที่ต้องอาศัยความสามารถในการปรับตัวและความรับผิดชอบไม่น้อยเลยทีเดียวเราต้องทำทุกสิ่งอย่างในที่เราจะไปให้มันเป็นออฟฟิศให้ได้จะทำยังไงให้งานของเรามันมีผลลัพธ์ออกมาเท่ากับเราทำงานในออฟฟิศแต่สำหรับเราจะรู้สึกว่าการทำงานแบบรีโมทเวิร์กเนี่ยเราสามารถ manage เวลาได้เราสามารถ manage สถานที่ทำงานได้โดยที่เราเป็นคนกำหนดเองทั้งหมดถ้าคุณเป็นคนไม่มีวินัยคุณก็จะใช้ชีวิตวิถีการเป็นดิจิทัลสมัยที่ค่อนข้างลำบากเพราะคุณอย่าลืมว่ามันจะไม่มีใครควบคุมคุณแล้วบางทีคุณไปในที่หนึ่งที่มันเป็นที่แบบโอ้โหเขามาเที่ยวกันแต่คุณต้องทำงานอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่มีวินัยคุณต้องไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวฉันค่อยมาทำเนี่ยมันไม่ได้ไงถ้าคุณแบ่งเวลาไม่เป็นคุณไม่มีวินัยคุณก็จบเราจะต้องรักษาคุณภาพงานของเราให้ดีเพราะว่าถ้างานเราดีเขาก็จะจ้างเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็โอกาสต่างๆมันก็จะเข้ามามากขึ้น ต้องทำตัวแบบดีลง่าย กับลูกค้าแบบว่ามีอะไรเข้ามารับหมดเลยให้เขาเห็นว่าเราพร้อมรับงานนะ เราอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา รายงานเกี่ยวกับเทรนด์การทำงานของชาวไทยจาก Boston Consulting Group ในปี 2564 พบว่าช่วงปี 2563 ที่การระบาดของโรคโควิด -19 กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ชาวไทยจำนวน 46% ที่ตอบแบบสอบถามสนใจที่จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ ซึ่งในกลุ่มนี้ 60% เป็นคนวัยหนุ่มสาวสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นแนวคิดของการทำงานของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้มองว่าพรมแดนประเทศเป็นเงื่อนไขหรืออุปสรรคในการทำงานอีกต่อไปแล้วมองว่าหากมีความสามารถที่เหมาะสมกับงานและความพร้อมที่จะปรับตัวกับสภาพแวดล้อมของประเทศนั้นๆก็สามารถเดินทางไปใช้ชีวิตและทำงานในประเทศที่ต้องการได้ชื่อกอล์ฟนะครับคือพี่เรียนจบปริญญาตรีสาขาวิศวะไฟฟ้าที่ไทยแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วพอเรียนจบปริญญาโทที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้งานทำก็ทำอยู่ที่นั่นประมาณ3 ปีกว่าๆตัวเนี้ยนะครับเขาก็ส่งไปทำงานที่เยอรมนีพอไปอยู่เยอรมนีปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าคิดว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมาะกับเรามากกว่าก็เลยตัดสินใจหางานใหม่ที่เยอรมนีตอนเด็กๆอะครับผมเกิดแล้วก็โตที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วแล้วก็โรงเรียนประถมเนี่ยอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศคือติดกับชายแดนแล้วก็ตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีผู้อพยพหนีภัยสงครามจากเวียดนามจากกัมพูชาเนี่ยหนีเข้ามาอยู่ฝั่งไทยก็คือตั้งแต่สมัยอยู่ประถมเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเห็นข้าราชการจากสหประชาชาติเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสงครามของกัมพูชาเนี่ยในบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเรียนพอเรามีโอกาสได้เห็นตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็เลยอาจจะทำให้มันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าคนต่างชาติเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นใครเขามาจากประเทศไหนแล้วก็ในประเทศเขากินอยู่ยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงเมื่อต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มาจากหลากหลายประเทศต่างภาษาต่างทัศนคติต่างวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนการมี global mindset หรือทัศนคติแบบสากลจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำงานและการใช้ชีวิตทั้งในและต่างประเทศคิดว่า global mindset คือทัศนคติในการมองวัฒนธรรมแนวคิดที่แตกต่างจากตัวเรามองแล้วไม่ตัดสินเขามองแล้วยอมรับว่าโอเคเขาคิดแบบนี้แล้วพยายามที่จะเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงคิดแบบนี้ตอนที่ทำงานอยู่ที่บริษัทในทีมเนี่ยก็จะมีคนมาจากประเทศต่างๆมากมายมันก็ทำให้เราได้ไอเดียหลายๆอย่างพอมันมารวมกันเนี่ยเราก็สามารถแบบว่าบูรณาการไอเดียหรือว่าความเห็นของคนจากหลายๆชาติหลายๆวัฒนธรรมเข้ามาทำให้เกิดโซลูชันที่อาจจะเอาไปขายของในระดับอินเตอร์ได้ง่ายมากขึ้นตอนนี้ก็เป็นบล็อกเกอร์ของเพจ Born to Go Inter กับเพจ Born to Go German อยู่แล้วก็เป็นครูสอนภาษาเยอรมันออนไลน์การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานจากเป็นพนักงานบริษัทซึ่งก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับเงินเดือนค่อนข้างสูงมาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็คือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายนะแต่ว่าสำหรับเราแล้วอ่ะคือมันเป็นงานที่ไม่ได้ตรงกับแพชชั่นของเราก็เลยมานั่งคิดว่าหรือว่าเราจะให้โอกาสตัวเองได้ทำตามหัวใจของเราสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เราจะมาเสียใจในภายหลังอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำไปแล้วผิดหรือทำไปแล้วเราไม่เวิร์กแต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่เราไม่ได้ทำแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำและมันเป็นแพชชั่นของเราการหมั่นศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอการเปิดใจทำความรู้จักและทำความเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจนถึงการสนใจกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนรอบโลกสิ่งเหล่านี้นับเป็นคุณสมบัติของผู้ที่มี global mindset ทั้งสิ้นแต่ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่มี global mindset และพร้อมก้าวสู่การเป็นพลเมืองโลกจะต้องมองเห็นความเชื่อมโยงของตนเองกับสภาพแวดล้อมรอบๆตัวไปจนถึงสังคมโลกหน้าที่หลักๆของเราเลยคือดูแลกองทุนเพื่อที่จะเอาลงไปช่วยเหลือชีวิตของผู้คนในประเทศด้อยพัฒนาซึ่งประเทศส่วนใหญ่ที่เราดูแลอยู่เนี่ยก็มักจะเป็นประเทศในแอฟริกาและก็ประเทศในลาตินอเมริกา
อย่างเช่นในแอฟริกาเนี่ยยังคงเชื่อยาแบบพ่อมดหมอผีอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยองค์กรเราได้เอา awareness ตรงเนี้ยผ่านองค์กรเล็กๆองค์กรนึงที่เราให้ทุนไปแล้วเขาไปสอนว่าเวลาคุณป่วยคุณไปหาหมอนะคุณเป็นไข้คุณกินพารานะครับถ้าเราจะเอาอินดิเคเตอร์จากปีหนึ่งที่องค์กรเราทำข้อสรุปออกมาว่ามันมี impact ต่อคนจำนวนมากขนาดไหนเนี่ยก็เราว่าเยอะเราก็รู้สึกดีใจนะเวลาเราเห็นว่างานที่เราทำงานกันอย่างหนักตลอดกันทั้งปีเนี่ยมันส่งผลกระทบทางด้านดีผมชื่อเต็มนะครับเดิมทีเนี่ยภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดระนองครับแล้วก็ย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานเบสอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักครับจังหวัดระนองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีชายแดนติดกับประเทศเมียนมาแล้วก็มีเพื่อนหลายคนที่เป็นชาวเมียนมาเติบโตมากับการที่มีคนเมียนมาอยู่ในสภาพแวดล้อมอยู่ในสภาพสังคมเดียวกันอย่างนี้ครับพอตัวผมสอบเข้ามาเรียนมัธยมในโรงเรียนประจำจังหวัดได้แล้วก็กลับไปคุยกับเพื่อนเนี่ยปรากฏว่าเพื่อนหลายๆคนไม่ได้เรียนต่อเพื่อนหลายๆคนไม่ได้รับโอกาสอย่างที่เราได้รับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าการศึกษานี่แหละเป็นสิ่งที่มันเป็นแพชชั่นสำหรับผมหน่อยตอนนี้ก็ทำอยู่ที่จัมฟาวเดชั่นครับผมงานที่ทำอยู่ตอนนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ outdoor education ไม่ว่าจะเป็นการลงชุมชนพาเขาไปเดินป่ามันมีคอนเน็กชันกับธรรมชาติมันทำให้เขาได้รู้จักกับตัวเองมันทำให้เขาได้เชื่อมโยงกับตัวเองมากขึ้นดังนั้นสิ่งนี้ครับผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่การเรียนรู้ในห้องเรียนอาจจะไม่ได้เอื้อให้เกิดสิ่งนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมี impact ในงานที่ทำเด็กส่วนใหญ่ที่เราเข้าไปทำงานด้วยนะครับเขาก็จะมีแบ็กกราวด์ที่หลากหลายเนาะดังนั้นเขาจะมีวัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่ติดตัวเขามาอยู่หรือว่าที่เขาได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอย่างนี้ครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็เคารพในวัฒนธรรมไม่เอาความรู้สึกหรือว่าวัฒนธรรมของเราหรือว่าความเคยชินของเราไปตัดสินในสิ่งที่คนอื่นมีมันเป็นความจำเป็นในสภาวะของโลกที่ปัญหาหลายๆอย่างมันไม่ได้อยู่ภายใต้พรมแดนละเขาสามารถที่จะมี impact หนึ่งคือถ้าเขาทำอะไรลงไปเนี่ยจะเป็นสเกลที่เล็กหรือมากเขาสามารถต่อกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ว่าระหว่างประเทศได้เราต้องถามตัวเองก่อนว่าทำไมเราคิดว่ามันจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเราเหรอเกี่ยวข้องสิคะสมมติว่าประเทศหนึ่งที่อยู่ใกล้เรามากแต่เราพัฒนาน้อยกว่าเรามากอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลกระทบต่อประเด็นอะไรหลายอย่างอย่างเช่นการเคลื่อนย้ายของแรงงานที่จากประเทศที่ยากจนกว่าอยู่ในประเทศที่ร่ำรวยกว่าหรือว่าภาวะการขาดแคลนอาหารภาวะการขาดแคลนสาธารณูปโภคต่างๆอะไรเงี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อกันแน่นอนหลายคนอาจมองว่าปัจจัยเรื่องต้นทุนชีวิตเงื่อนไขและข้อกำหนดในการเดินทางข้ามพรมแดนของบางประเทศเป็นข้อจำกัดที่ทำให้แต่ละคนมีโอกาสสัมผัสผู้คนและโลกกว้างไม่เท่ากันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหนทางสู่การเป็นพลเมืองโลกนั้นสิ้นสุดลงท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้เวลาเดินเที่ยวในเมืองบราติสลาว่าเป็นเวลาครึ่งวันก็กำลังจะเดินทางกลับที่เวียนนากันแล้วการที่เราเป็นคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถเป็นคนที่ act locallyแต่เวลา think globally ได้ตอนที่พี่ทำงานเป็นดิจิทัลโนแมดอยู่ที่เชียงใหม่พี่ก็ใช้ชีวิตแบบ local ทั่วไปเป็นคนธรรมดาอู้คำเมืองกินอาหารพื้นเมืองอยู่บ้านแต่เวลาพี่คิดตอนนี้พี่กำลังคิดอยู่ว่าอย่างงานที่พี่ทำเนี่ยพี่ต้องไปช่วยคนในบอตสวานาพี่ต้องลงไปช่วยประสานงานในนามิเบียเป็นคนที่มี mindset ในระดับที่คิดว่าแอฟแฟร์ในระดับโลกมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเราแบบไหนซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นชุดความคิดพื้นฐานที่ส่งผลให้พี่เป็นคนแบบนี้การเป็นพลเมืองโลกเนี่ยก็คือเป็นคนที่เข้าใจปัญหามีสติในการที่เห็นว่าปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ถ้าเรามองในบริบทของตัวเองที่อยู่ในสังคมและเราสามารถเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรามันมีผลกระทบกับชุมชนอื่นสมมติแค่เราทิ้งขยะโดยที่ไม่คำนึงถึงผลที่เกิดขึ้นถ้าเรารู้แล้วเราตระหนักตรงนั้นว่าเรากำลังทำลายธรรมชาติเนี่ยมันก็เริ่มจากตรงนั้นว่าเราไม่ได้มองตัวเองเป็นยูนิตที่จบตรงนั้นอันนี้ก็คือการที่เราเริ่มที่จะเป็นพลเมืองโลกแล้ว Global Citizenship เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องยอมรับว่ามันคือความเป็นคนในยุคนี้ถ้าไม่มีความเป็น global citizenship เนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง
ศตวรรษที่ 21 เนี่ยได้จากยุคโลกาภิวัตน์ใช่ไหมคะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วอันนั้นก็เปลี่ยนอีกแล้วเดี๋ยวอันนั้นก็ตกเทรนด์ไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ตัวเองรู้มาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นเราจะเจอกับปัญหาอยู่ตลอดเวลา global citizen พอเจอปัญหาเจอความล้มเหลวเจอความยากเนี่ยจะต้องมี mindset ที่ดีละฉันล้มแล้วไม่เป็นไรทำไมฉันถึงทำไม่ได้นะแล้วฉันจะลุกขึ้นมาอย่างไงเพื่อที่จะเดินต่อไปได้เรารู้จักในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างมีคุณค่าอย่างถูกต้องอย่างมีคุณธรรมจริยธรรมไหมจริงๆคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยคนอื่นเขาเป็นอย่างไรกันบ้างเราเข้าใจในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นไหมเรามีคุณธรรมจริยธรรมพอที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขไหมพวกนี้เหล่านี้คือคุณสมบัติของ global citizen ทั้งนั้นในสถานการณ์เช่นนี้หากคนแต่ละรุ่นเปิดใจทำความรู้จักวิสัยและวิธีคิดที่แตกต่างกันให้ความสำคัญกับการรับผิดชอบต่อสังคมและเคารพซึ่งกันและกันการขับเคลื่อนสังคมบนกระแสพลเมืองโลกก็น่าจะส่งผลดีต่อการอยู่ร่วมกันมากขึ้นกว่าเดิมแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองชอบต่างกันบางคนชีวิตฟรีแลนซ์มันก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์เขามากกว่าคนเรามันก็ให้ความสำคัญกับอะไรที่ไม่เหมือนกันเพราะงั้นถ้าสำหรับคนที่อยากทำงานประจำคิดว่ามันมั่นคงมันดีก็ทำเพราะงั้นเราคิดว่าเราไม่ควรไปจัดว่าแบบงานนี้ดีกว่างานนี้ดีกว่าแต่ละงานมันก็มีข้อดีของมันการทำงานก็คือคุณทำไปเพื่อให้ตัวเองมันสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อะมันก็คือแค่คุณไม่ได้ไปออฟฟิศแต่งานภาระงานหน้าที่มันก็โหลดเหมือนเดิมนั่นแหละอันเนี้ยมันคือโจทย์ต่อไปละต้องคิดว่าการจะทำให้งานของเรามัน sustainable ต่อไปจนกว่าเราจะเกษียณอายุเนี่ยมันทำได้แล้วมันก็มีคนทำได้จริงๆการมี global mindset เนี่ยแน่นอนว่ามันเพิ่มโอกาสในการหางาน ถ้าเกิดว่าเราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนได้มากหน้าหลายตาได้หลายๆเชื้อชาติในระดับนานาชาตินะครับเราจะได้รับโอกาสจากนายจ้างนะครับให้ไปทำงานที่เป็นระดับระหว่างประเทศมากขึ้นมนุษย์ทุกคนในโลกไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยมันมีจุดร่วมบางอย่างของความเป็นมนุษย์เราที่เราอาจจะไม่ต้องคำนึงถึงว่าศาสนาวัฒนธรรมที่หล่อหลอมให้เขาเป็นแบบนั้นคืออะไรแต่เราจะมีจุดร่วมบางอย่างมนุษย์เราหัวเราะในเรื่องคล้ายๆกันมนุษย์เราร้องไห้ในเรื่องคล้ายๆกันเรามีจุดร่วมของความเป็นมนุษยชาติเหมือนกันอย่างเงี้ยครับคนมันแตกต่างกันเรามีวัฒนธรรมที่ต่างกันเรามีความเข้าใจที่ต่างกันดังนั้นไม่ได้มีวัฒนธรรมหรือว่าไม่ได้มี culture อันไหนที่มันดีกว่าที่มันถูกกว่ามันเป็นในเรื่องของความแตกต่างทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องการอย่างเดียวกันนะครับก็คือทุกคนต้องการความเอาใจใส่ทุกคนต้องการความเข้าอกเข้าใจครับผมรู้สึกว่าอันนี้มากกว่าที่มันเป็นfoundation หรือเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะพูดกันคนละภาษาไม่ว่าจะคิดกันคนละอย่างนะครับแต่ทุกคนมีความต้องการแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับหน้าที่ที่เราทำคือเราทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งขึ้นมาเพื่อโลกใบนี้เพื่อพัฒนาโลกใบนี้เพื่อ well-being ของโลกใบนี้เราไม่เคยคิดว่าเราทำงานแบบนี้เราเพื่อคนไทยหรือว่าเราเป็นคนผิวสีอะไรเราจะไปสู่จุดที่เราจะไม่ได้คิดถึงแล้วว่าเราเป็นคนผิวสีอะไรเราต้องถือศาสนาอะไรเรามาจาก School of Thought แบบไหนอะไรเงี้ยแต่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ Global Affairs ไปละผมรู้สึกว่าต่อให้เราพูดได้หลายภาษาต่อให้เราสามารถที่จะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้มีประสบการณ์ต่างๆแต่ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างยังคิดถึงกับแค่ตัวเองอยู่ผมก็ไม่ได้มองว่าอันนี้คือคุณสมบัติของการเป็นพลเมืองโลกกับการที่เราไม่เคยไปไหนเลยการที่เราอยู่ในที่ของเราแล้วเรามีความใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรามีความใส่ใจกับคนรอบข้างกับสิ่งแวดล้อมกับสังคมผมมองว่าอันนี้มากกว่าที่จะเป็นคุณสมบัติของสิ่งที่จะบอกได้ว่าเราคือพลเมืองโลกหากนับการปฏิวัติอุตสาหกรรมคือการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าการดำเนินชีวิตของมนุษย์ครั้งใหญ่การปฏิวัติทางเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกครั้งของมวลมนุษยชาติจึงทำให้พลเมืองโลกซึ่งแต่เดิมมีอาณาเขตจำกัดมีการแบ่งแยกชัดเจนมีระบบระเบียบที่ตายตัวก็ค่อยๆเปลี่ยนรุ่นไปจนกลายมาเป็น global citizen ที่ก้าวพ้นจากกฎเกณฑ์ดั้งเดิมทั้งเรื่องการทำงานการใช้ชีวิตค่านิยมทัศนคติหรือการให้คุณค่ากับสิ่งต่างๆก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ความยืดหยุ่นรักอิสระและการหาสมดุลใหม่ให้ชีวิตคือสิ่งที่พลเมืองโลกรุ่นใหม่พร้อมที่จะแลกกับความมั่นคงในหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตณเวลานี้โลกทั้งใบคือห้องทำงานและห้องทดลองของพลเมืองโลกยุคปัจจุบันที่ค่อยๆออกมาขับเคลื่อนโลกด้วยพลังอิสระและโลกกำลังหมุนไปในจังหวะใหม่ด้วยกำลังของพลเมืองโลกยุคใหม่ไม่ว่าจะชาติใดก็ตาม